มาแล้วมาแล้วพายุมาแล้วนี่อินโดเลยบอกว่าจ่ายเงินจูแบบนี้เลยจูอินโดแบบนี้เลยระวังแน่แบบนี้เลยมันต้องแบบนี้ก่อนมันใช่มันวันพฤหัสมันตรงอยู่แล้วค่ะที่มันตรงกันจริงนะคะวันพฤหัสตรงกันค่ะโอ้ได้ต้องโต๊ะตุกวันหัดด้วยวะโอ้ยมาหมุนมาเลยอ่ะมาหมุนถุงเท้าจุ๊เลยแก้วเนี่ยรับบานได้แล้วแป้งเอาหลัดไว้น่ากลัวมากเลยอ่ะโหลดที่ระน้ำมุมนี้เห็นดำเลยอ่ะคือมันจะวิ่งนี่เด็กๆอืมนี่จะนั่นนี่เห็นไหมเห็นรอยหินเลยนี่อืมนี่มาในโทรศัพท์นี่ดิรอเหมือนเพลงอินโดเลยอินโดมันจะได้วันเลยถึงนั้นให้คิดแค่ดังเฮ้ยเอาหลัวมันยีตอกไหมวะมันตกแล้วเป็นอย่างนี้เลยดูไปแบบนั่นบอกไอ้จับอืมไอ้ที่บอกมันตกเลยอุ้ยได้แล้วแหละไม่อยู่แล้วจูเดี๋ยวบ้างแล้วมาได้แล้ววันนี้เฮ้ยมันไปทางระเบิดไฟมดระเบิดน่ากลัวมากเลยลมพ่อมันหลบมันสว่างแล้วมันสว่างหมดเลยมันไปทางเอ้ยมันแล้วมันไปทางนู้นมันแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันไปจะโดนจูไปมันแล้วจูเดี๋ยวเมาส์เราใส่ก่อนโอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ